การมาของโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ในเมืองไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วอืมเป็นยังไงครับพี่บ่งโอ้โหมันปรับปรับมากเลยนะตอนแรกกูก็คิดว่าแบบแม่งคงจะอีกสักพักอ่ะคือข่าวแม่งมาช่วงกุมภาหรือมีนาอืมมาแบบไม่ดังด้วยว่าเออทาง WPT คือ WPT มันเป็น organizer จัดทัวร์โป๊กเกอร์ระดับโลกใช่ไหม อา WPT มาคุยกับกระทรวงกีฬาของไทย แล้วก็บอกว่าปีนี้จะมี แล้วปุ๊บแม่งเมื่อประมาณ2-3 วันที่แล้ว แม่งก็ประกาศเลยว่า จัดนะ1-5 สิงหาคือแบบคอนเฟิร์มเลยเหรอคอนเฟิร์มเชี่ยคอนเฟิร์มสถานที่คอนเฟิร์มวันคอนเฟิร์มราคา หมดแล้ว แล้วจอมมารกูลุยไหมเนี่ยเอาก็ต้องเล่นอยู่แล้ว เหี้ยใครแต่ว่ามันก็ไปแข่งจริงๆมันมีจุดสงสัยหลายจุดว่าไอ้เชี่ยคือก็รู้อยู่ว่าการพนันมันผิดกฎหมายในไทยแบบนี้ คนที่ไปเล่นแม่งจะโดนจับหรือเปล่าเออคือสมมุติว่าเดินเข้าไปปุ๊บตำรวจแม่งยืนล้อมเลยมึงคนไทยเหรอรวบแต่ว่าต่อให้เป็นคนต่างชาติมันก็โดนอยู่ดีเพราะมันถือว่าอยู่ในไทยอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบยังสงสัยไม่หรอกคือถ้ามันจะเกิดขึ้นน่ะก็หมายความว่ามันต้องใช้เส้นสายอำนาจในการไปแก้หรือว่ายกเว้นอะไรสักอย่างแล้วล่ะใช่เปล่าล่ะคือกูคิดว่าเขาอะพยายามจะผลักดันให้การเล่นโป๊กเกอร์แบบทัวร์นาเมนต์ต้องย้ำว่าเป็นแบบทัวร์นาเมนต์อาเป็นกีฬา คือเขาอืถือว่ามันมเป็นกีฬาเขาไม่ถือว่ามันเป็นการพนัน เพอืราะฉะนั้นม มันก็ไม่ผิดกฎหมายตั้งแต่แรก ถ้านับว่าอันนี้คือเป็นกีฬานะอืมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูตามเนื้อผ้ามันก็ดูไม่ค่อยเป็นกีฬาเท่าไรนะโป๊กเกอร์อะเว้นแต่เสียแต่แบบว่าอย่างที่บ่งบอกคือมีการเปลี่ยนวิธีการเล่นไม่ใช่แบบว่ามึงเอาเงินมาหาเงินแต่เป็นการแข่งเข้ารอบแล้วไปเอาเงินรางวัลคือเป็นที่1แล้วได้ตังค์ไม่ใช่แบบว่าใช่มึงเอาเงินมาเบ็ตเงินอะไรอย่างงี้เป็นเหมือนบ่อนอืมใช่ไหมล่ะคือตัวการเล่นไพ่อะไรอย่างเงี้ยการพนันมันก็เป็นการพนันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้ารูปแบบมันมีบิดให้มันเป็นทัวร์นาเมนต์ได้เนี่ยมันก็ดูอืมโอเคกว่าในมุมกูอะ อืมเออพี่บิ๊กเคยดูแข่งทัวร์นาเมนต์ไหมเคยแข่งโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์เคยแล้วอย่างนั้นอ่ะพี่บิ๊กมองว่าอันนี้มันเป็นการพนันหรือกีฬาคือกูคิดว่ามันมันมองแบบว่ามองเฉพาะกิจกรรมหรือมึงมองเป็นรูปแบบทั้งหมดมันมองได้2แบบอืมถ้ามึงมองเฉพาะการเล่นไพ่เนี่ยมันก็ดูใช้คำว่ากีฬายากนะสำหรับกูอะอืมแต่ว่าถ้าเกิดจะใช้คำที่มันเหมาะสมมันใช้เป็นว่ามันเป็นการแข่งขันดีกว่าในมุมกู อืมเพราะว่าการพนันน่ะอย่างที่พี่โบ่งพูดในไลฟ์อะพี่โบ่งบอกว่าการพนันเนี่ยมันวัดกันตรงที่ว่ามึงใช้โชคใช้ดวงอย่างเดียวเลย100%หรืออืมมึงใช้ความสามารถเป็นอัตราส่วนใหญ่ใช่ไหมอืมแต่สำหรับกูอะการพนันมันคือการเบ็ตเงินถ้ามึงมีการเอาเงินมาวางเป็นเดิมพันน่ะมันคือการพนันแล้วต่อให้มึงจะแบบว่าพนันกันวิ่งไปแตะเสาไฟก่อนอะไรเงี้ยมันก็คือการพนันอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้มันก็มึงทำธุรกิจมันก็เป็นการพนันแล้วดิยังไงวะถ้ามึงบอกว่าการพนันมันคือมึงต้องเอาเงินมาลงก็สมมุติว่ามึงจะทำธุรกิจหรือมึงจะซื้อหุ้นอย่างเงี้ยมึงก็ต้องเอาเงินไปลงปะแล้วมันก็คือมีโอกาสได้มีโอกาสเสียน่าจะเป็นรูปแบบของนึกออกใช่ไหมการทำข้อตกลงแหละคือการทำธุรกิจคือมึงผลิตสินค้ามาแล้วเขาก็แลกซื้อขายซื้อของไงแต่ว่าการพนันมันไม่มีสินค้าอะไรเลยแล้วก็มึงก็เบ็ตเงินกันแบบนี้ถ้าสมมุติว่ากูเป็นนักกีฬาว่ายน้ำแล้วกูจะไปแข่งว่ายน้ำแต่เขาบอกว่าต้องเสียค่าสมัครก่อนเป็นการพนันไหมคือถ้าเกิดว่าตีความแบบว่าตรงๆงั้นมันก็ดูเหมือนจะใช่แต่ว่าในในวินยูชนมันก็ไม่ใช่ไหมพี่หมวกหรือว่ามันยังไงคือตรงเนี้ยเอาจริงๆกูคิดว่าในไทยอะความคิดเราตรงเนี้ยมันตามของต่างประเทศเยอะคือต่างประเทศเนี่ยเท่าที่กูเข้าใจคือเขาแบ่งชัดเจนว่าถ้ามึงเล่นแบบแคชเกมอะอืมมึงไปแบบตั้งโต๊ะแล้วมึงก็เล่นเงินกันไม่ได้มีกฎไม่ได้เล่นเป็นทัวร์นาเมนต์อะอันนี้มันคือก็ค่อนข้างจะพนันแต่ว่าถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์เมื่อไหร่อะกูคิดว่าในมุมมองของคนต่างประเทศอะเขามองว่าอันนี้มันคือกีฬาอ๋อชัดเจนอ่า อ๋อก็มันก็ต้องมันก็เป็นมันเลยเป็นเรื่องที่น่าสนใจไงว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยมันยังไงมันอยู่ที่นิยามเพราะว่าถ้าเกิดว่ามึงไปเปิดนิยามของคำว่ากฎหมายการพนันเนี่ยมันจะมีอืมลำดับลิสต์ไล่ข้อมาเลยว่ามันมีแบบไหนแบบการ์ดแบบเบ็ตโต๊ะแบบไฮโลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคำว่าโป๊กเกอร์อะแม่งอยู่ในกฎหมายไทยก็เป็นการพนันอย่างหนึ่งคือมันแล้วแต่กาอืรนิยามมแต่ส่วนตัวกูมองว่า
การเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยมันเป็นกิจกรรมของการพนันอย่างหนึ่งแต่กูคิดว่ามันควรจะถูกกฎหมายแค่นั้นเองอืมก็คือมันเป็นการพนันนั่นแหละแต่ว่ามันเอามาเล่นยังไงหรือเอามาจัดการยังไงให้มันควบคุมได้อันนี้สำคัญเหมือนกับอบายมุขอย่างเช่นกัญชาเป็นต้น อืมอะคือจะเรียกว่าเป็นสิ่งเสพติดก็ไม่ผิดเหมือนกับเหล้าเหมือนกับบุหรี่เพียงแต่ว่าอืมถ้ามึงเอามาควบคุมให้มันอยู่ในกรอบแล้วไม่ให้สังคมมันเละเทะได้เนี่ยกูคิดว่าก็ไม่ควรจะไปปิดกั้นแล้วรูปแบบของการเป็นทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็เป็นรูปแบบการจัดการการพนันที่ดีสำหรับกูอืมแล้วก็มองให้มันเป็นการแข่งขันไป อืมในมุมกูจะมองแบบนี้ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเอาศีลธรรมความเป็นชาวพุทธของเราเข้ามาตั้งแล้วก็บอกว่าเชี่ยการพนันทุกอย่างก็ต้องห้ามอะไรงี้กูคิดว่ามันก็ดูน่าเสียดายอะเพราะว่าโอ้โฮโป๊กเกอร์มันกลายเป็นกิจกรรมระดับโลกไปแล้วใช่ใช่ไหมล่ะคือโอ้โฮตอนนี้คือมันไม่ใช่มีแค่แบบ WPT มันมี APT ด้วย APT ก็ที่จัดในเอเชียโดยเฉพาะแล้วก็อาวนจัดแบบว่าแต่ละประเทศอาแล้วกูคิดว่ามันก็ช่วยกระตุ้นเรื่องแบบการท่องเที่ยวได้จริงใช่อามันกูว่าการแข่งขันของโป๊กเกอร์เนี่ยน่าจะอยู่กันไปอีกยาวนานมันอืมเพิ่งเริ่มบูมแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โฮช่องในการเติบโตมันยังเยอะมากๆอย่างล่าสุดเนี่ยกูดูซีรีส์เกาหลีไม่รู้พี่หมวกเคยได้ยินเปล่ามันชื่อว่า Devil's Plan ไม่เคยได้ยินครับมันเป็นเกมโชว์คล้ายๆแนวแบบ Squid Game แต่ว่าไม่ได้แข่งกันเอาเป็นเอาตายแต่เป็นแข่งความฉลาดก็คือเขาจะเป็นทีมงานในการจัดเกมที่แบบว่าต้องใช้สมองปัญญาและไหวพริบในการแก้แล้วถ้าเกิดว่ามึงเข้าไปถึงรอบหลังๆได้มึงก็วินแบบ Big Award Big Prize แบบ500,000,000เงินเกาหลีอะไรไม่อย่างเงี้ย ไม่เกี่ยวกับเรื่องชีวิตหรือว่าเสี่ยงตายเสี่ยงเจ็บตัวเลยไม่ใช่การเสี่ยงโชคแต่เป็นมึงเล่นเกมแล้วเขาจะมีเกมหลากหลายแบบที่เขาครีเอตมาแล้วเป็นเกมโชว์หนึ่งที่กูรู้สึกว่าแม่งสนุกแล้วแม่งล้ำมากเพราะว่าไม่มันอันนี้เป็นเกมโชว์ไม่ใช่ซีรีส์หเป็นรือว่าเป็นหนังเป็นเกมเป็นโชว์ซีรีส์เล่นจริงอ๋อเป็นเกมโชว์เลยเป็นคนจริงๆเล่นจริงคนจริงๆเล่นจริงๆแล้วอยู่ใน Netflix ด้วยโอ้ชื่อว่า Devil's Plan มีเออ2ซีซันตอนนี้กูกำลังดูซีซันที่2ซึ่งรู้สึกว่าเพิ่งจะเนี่ยมันเพิ่ง launch ตัวเอพิโซดใกล้จบมาแล้ว เออ Devil's Plan 2เนี่ยเพราะว่าภาค1มันประสบความสำเร็จมากมันแบบว่าถ้าใครที่ชอบดูอะไรที่มันละเอียดต้องคิดเยอะๆอะ Devil's Plan นี่เป็นเกมโชว์ที่สนุกแล้วซีซัน2เนี่ยมันมีเกมหนึ่งมันเอาโป๊กเกอร์เข้ามา adapt แต่เขาเรียกว่าเป็น Snipe Poker โหดจัดคือมันอาเกาหลีมันจะชอบ add รายละเอียดอะไรของเกมอะให้มันดูแบบเชี่ยมันมีพลิกล็อกได้อย่างเช่นไอ้ที่เราเคยเห็นในภาพยนตร์ Squid Game ที่ว่าเป่ายิงฉุบธรรมดาเนี่ยมันไม่มันพอมันมีแบบอืมเป่า2มือแล้วถอน1ถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยไอ้เอเหี้ยคืออๆไอ้ Snipe Poker ที่ไปอยู่ในเกม Devil's Plan เนี่ยเป็น1ด่านน่ะด่านกลางๆอะคือว่ามึงเล่นโป๊กเกอร์กันปกติแต่ว่าก่อนที่จะเปิดไพ่สุดท้ายอะมึงสามารถฆ่าชุดไพ่ที่ใหญ่ที่สุดในโต๊ะนี้ได้ ๆอืมนั่นหมายความว่าสมมุติว่ามือมึงเนี่ยเป็น Full House ส่วนกูเนี่ยแค่2คู่แต่ก่อนที่จะเปิดไพ่กูบอกว่าถ้าใครได้ Full House 3เนี่ยไพ่นั้นถือว่าโมฆะไปเลยแล้วมึงก็สามารถอาเบตได้ว่ามึงอยากจะให้ไพ่อะไรอะโมฆะ อาหรือมึงจะเลือกที่จะไม่ snipe ก็ได้ มึงจะไม่ยิงไพ่สูงสุดก็ได้ แล้วกลายเป็นว่านอกจากที่มึงจะต้องเบตเกมเงินลงเงินว่าเป็นโป๊กเกอร์เฟสหรือไม่เนี่ยมึงจะต้องมานั่งคำนวณการ snipe ของคนด้วย กลายเป็นว่าบางทีอะมึงมีแค่เอสใหญ่อะแต่ถ้าเกิดว่าคนอื่นมัน snipe ไปตัวโหดๆไปหมดแล้วอะการที่มึงไพ่ดี การที่มึงได้ full house ไม่ได้หมายความว่ามึงจะชนะ อืมเชี่ยโหดสัสคือเกาหลีแม่งโคตรโหดในการคิดเกมเนี่ยกูคิดว่าถ้าใครสนใจนะ Devil's Plan นะตอนนี้ซีซัน2มาสนุกมากนะครับเดี๋ยวอืมลองไปลองดูได้ก็เนี่ยอย่างขนาดว่าเป็นเกมโชว์ของเกาหลีที่เรียกว่าเป็นระดับท็อปแล้วก็ international มากเนี่ยยังเอาคอนเซปต์ของโป๊กเกอร์เข้ามาใส่ในเกมเป็นเหมือนการแข่งขันอย่างหนึ่งก็เสียดทานกับแรงของกระแสโป๊กเกอร์ไม่ได้แล้วล่ะในยุคนี้นะเมืองไทยก็ถ้ายังช้าก็เสียประโยชน์ ใช่มันควรจะทำให้เกิดขึ้นได้แต่ว่าถ้าจะทำก็อยากจะให้ทำให้เกิดขึ้นแบบที่ว่ามันแฟร์ๆอะแล้วก็เปิดประตูไปเลยไม่ใช่แบบว่าอ้าวไอ้เหี้ยมีทำอยู่แค่เจ้าเดียวกลุ่มเดียวได้อภิสิทธิ์ไปอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบอ้าวอีกแล้วผลประโยชน์มาตกกับคนเล็กๆน้อยๆอีกแล้วอะไรเงี้ยนะก็ทำให้มันอืมแฟร์ๆกว้างๆไปเลยน่าจะดีกว่าไอ้โป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ในเมืองไทยเนี่ย
เสิร์ชข้อมูลว่าอะไรคือพิมพ์แค่แบบว่าโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์แล้วก็ไทยแลนด์มันก็ขึ้นแล้ว WPT Thailand อะไรแบบเนี้ยก็ขึ้นแล้ว ก็ถ้าเกิดว่าใครถ้าสมมุติว่าโปรแกรมนี้มันยังอยู่นะ ได้เจอจอมมารกูแน่นอนนะฮะ แต่ว่าค่าเข้ามันค่อนข้างแพง เท่าไหร่ ก็คือเรียกว่ามันก็เป็นการคัดคนไปในตัว ณตอนนี้นะมีแค่ราคาเดียวก็คือ 37,000 แต่ว่า 37,000 เนี่ยเขาโฆษณาเป็นแพ็กเกจของชาวต่างชาติ ก็คือมึงจ่าย 37,000 มึงมีสิทธิ์เข้าเล่นด้วย แล้วก็มึงได้แพ็กเกจทัวร์มาเที่ยวกรุงเทพด้วย คือเขาโฆษณาเป็นการแบบว่าดึงชาวต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทยเลย เชี่ย แต่กูก็ไม่รู้ว่าหลังจากเนี้ยเขาจะมีประกาศแบบว่าสำหรับคนไทยที่ต้องการไปเล่นไม่ได้ต้องการซื้อแพ็กเกจทัวร์แยกไหมราคาถูกลงอะไรอย่างงี้ ใช่ๆ 37,000 นี่ก็เรียกว่าไม่ได้แพงมากนะพี่บวง ใช่แต่คือพูดตามตรงกูว่ามันก็คัดคนไงอย่างน้อยๆก็คือคนไทยก็ปาดเหงื่อปั่นเหงื่อคนไทยแบบชนชั้นกลาง37,000 กูว่าก็ปาดเหงื่อเอาเงินเดือนหนึ่งในวันนี้พอมันเป็นแบบเนี้ยคือมันมีค่าเข้าขั้นต่ำแบบเนี้ยมันก็ถือว่าคัดคนได้ไงก็คือเป็นด่านแรกที่แบบว่าไม่ทำให้เป็นการมอมเมาใช่แล้วก็โอ้โหแล้วมันจะรับคนสมัครเข้ามายังไงว่าคนแม่งสมัครกันถล่มทลายจะมีโต๊ะพอได้อย่างเงี้ยสถานที่จัดเนี่ยกูเคยไปแล้วก็ใหญ่มากที่ M Sphere ชั้นบนคือถ้านึกภาพไม่ออกคือพี่บิ๊กนึกภาพพารากอนฮอลล์ออกปะแม่งก็คือเหมือนใหญ่กว่าพารากอนฮอลล์แล้วก็แบบว่าโต๊ะตั้งกูว่า 2-3 พันก็น่าจะรับไหวคิดว่านะก็คือเจอพี่บวงแน่นอนเห็นสำหรับใครที่งงเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจไอ้ 7,000 กับไอ้ 14,000 ไม่ได้เล่นนะครับคือถ้าพี่บิ๊กไปดูเนี่ยไอ้ตรงประกาศในเพจ Facebook มันมี3ราคาคนมันเลยอาจจะงงว่าโอ้ยมันมี3ทัวร์นาเมนต์เหรอแต่จริงๆเนี่ยเอาอ้างอิงนะตอนนี้นะไอ้ 7,000 กับไอ้ 14,000 ไม่ได้มีสิทธิ์เข้าเล่นแล้วจ่ายเอามีสิทธิ์เข้าเล่นคือ 37,000 7,000 กับ 14,000 คิดว่าน่าจะเป็นแบบซื้อทัวร์แล้วก็เข้าชมได้ด้วยเพราะว่าอันเนี้ยเขาใช้คำว่า exhibition ก็คือเขาจัดเป็นเหมือนนิทรรศการเขาใช้คำนี้ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าใช้ในการเลี่ยงบาลีไหมแต่ว่าคือมันไม่ได้มีแค่ทัวร์นาเมนต์อย่างเดียวมันจะมีอย่างอื่นด้วยมีโชว์ด้วยอะไรแบบนี้ก็คือมึงมีสิทธิ์เข้าไปชมแต่มึงไม่ได้มีสิทธิ์เข้าไปเล่นประมาณนั้นถ้าพี่บวงได้ที่1ในแบบว่าโปรแกรมแรกของเมืองไทยนี่โด่งดังนะพี่บวงเชี่ยยากไอ้เชี่ยเอาให้ได้ที่1เนี่ยยากมากระดับพี่บวงทำไมคนเรามันคืออย่างนี้กูคิดว่ากูรู้จักกับเรียกว่าเป็นโปรคนหนึ่งแล้วกันที่เขาก็ใช้คำว่าหาเลี้ยงชีพเลยนะจากการเล่นทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์เป็นหลักเขาจะไม่เน้นเล่นแคชเกมเขาเน้นเล่นทัวร์นาเมนต์คือเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าในระยะยาวเล่นให้ได้กำไรเล่นได้ไหมเล่นได้เพราะว่าตัวเขาเองเขาจดตลอดตั้งแต่เขาเริ่มเล่นเขาจดตลอดว่าเขาลงเงินไปเท่าไหร่แล้วเขาได้มาเท่าไหร่แต่กูไม่บอกตัวเลขแล้วกันแต่เขาบอกว่ากำไรเยอะเพราะฉะนั้นในระยะยาวมันทำได้แต่ว่าพี่บิ๊กต้องเข้าใจโครงสร้างของทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์กันเป็นไงโครงสร้างของทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์เนี่ยง่ายๆเลยคือคนที่ได้เงินจะมีประมาณ 17% ของคนทั้งหมดคือสมมุติว่าสมัครไป100 คนค่าเข้าคนละ1 บาทเท่ากับว่ากองกลางมันมี100 บาทใช่ปะorganizer หรือว่าคนจัดเนี่ยอาจจะเก็บค่าจัดไป10 บาทอะไรก็ว่าไปแล้วสมมุติว่าเหลือ90 บาทเนี่ยไอ้90 บาทเนี่ยมันจะเป็นเงินรางวัลลดหลั่นลงมาตั้งแต่ที่1ได้เยอะสุดไปจนถึงที่17โดยประมาณใช้คำว่าโดยประมาณนะก็คือ83คนข้างล่างไม่ได้ตังค์แล้วตั้งแต่คนที่17ไปจนถึงคนที่1ได้ตังค์ที่1ได้ตังค์เยอะสุดซึ่งค่าเฉลี่ยเนี่ยคนที่17จะได้2 เท่าของค่าเข้าก็คือสมมุติว่า100 คนสมัครคนละบาทคนที่17โดยเฉลี่ยจะได้2 บาทเพราะฉะนั้นถ้ามึงเป็นโปรเพลเยอร์ก็คือมึงเล่นทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์เพื่อหาเลี้ยงชีพมึงจะต้องทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าในระยะยาวมึงได้เงินรางวัลมากกว่าค่าเข้าถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า ITM หรือว่าแปลว่า in the money ก็คือมึงอยู่ใน17 อันดับแรกที่มึงได้เงินนั่นแหละแล้วกูก็ถามเขาว่า
เพื่อนคนเนี้ยที่แบบว่าเป็นนักเล่นโป๊กเกอร์เลยนะกูถามเขาว่าพวกโปรเพลเยอร์ที่เล่นกันแล้วได้เงินจริงๆเนี่ยโอกาสอินเดอะมันนี่อยู่ที่เท่าไหร่ก็ประมาณ15%หมายความว่ามึงเล่น100ทัวร์นาเมนต์น่ะมึงจะอินเดอะมันนี่แค่15ทัวร์นาเมนต์แหละ อืม อันนี้คือคนที่เก่งๆที่หาเลี้ยงชีพได้เลยนะ อ่า ก็คือพูดง่ายๆว่าเล่นทัวร์นาเมนต์เนี่ยต้องให้เข้ารอบหลังๆได้มันถึงจะเป็นอาชีพได้มึงต้องแบบว่าเฉลี่ยต้องเข้ารอบหลังใช่ ได้ตลอดใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการที่แบบว่าไอ้เชี่ยกูมาถึงแล้วจะแบบว่าได้ที่หนึ่งเลยเนี่ยมันยากมาก อย่าว่าแต่จะอินเดอะมันนี่เลยอินเดอะมันนี่ก็ยากแล้ว เพราะว่าระดับโปรเพลเยอร์ยังแค่15-20%อืมอ่า แต่ว่ามึงอย่าลืมว่าพออินเดอะมันนี่อ่ะที่17อ่ะมันได้แค่2 เท่าของค่าเข้าก็จริง แต่ว่าที่10ที่8ที่7อย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มได้เยอะขึ้นเป็นทวีคูณ เป็น5สมมเท่า10ติมึงฟุกเท่าเลยๆมึงฟุกๆได้แบบที่5อย่างเงี้ยมันก็ได้หลายเท่าแล้วมันก็จะถัวเฉลี่ยกับทัวร์อื่นๆที่มึงไม่ติดอินเดอะมันนี่นึกออกใช่ไหมนึกออกหลักการมันจะเป็นประมาณนี้สำหรับคนที่เล่นหาเงินจากตรงนี้เป็นหลักอ้าวแล้วในอืมุมมมึงคิดว่าคนที่เล่นโป๊กเกอร์หรือคนที่สมัครไปเนี่ยความเป็น professional กับความเป็นเล่นเป็นงานอดิเรกเนี่ยมันตัดกันตรงไหนก็ขึ้นอยู่กับ1เลยคือระเบียบวินัยการคัดไพ่อันนี้คือหลักๆคือถ้ามึงไปศึกษาเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า VPIP VPIP คือมึงเห็นไพ่2 ใบปุ๊บมึงหมอบบ่อยแค่ไหนแล้วเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ซึ่ง VPIP ของคนที่เล่นเป็นงานอดิเรกไม่ได้เล่นจริงจังอ่ะมันก็จะเยอะก็คือมึงเห็นไพ่ปุ๊บมึงก็ลงเงินมึงเห็นไพ่ปุ๊บมึงก็ลงเงินมึงไม่สนอ่ะไพ่แม่งดีไม่ดีมึงลงหมดแต่ว่า VPIP ของพวกเก่งๆอ่ะหรือว่าดูว่าเขาหมอบบ่อยแค่ไหนเขาลงเงินบ่อยแค่ไหนปกติเขาจะลงเงินแค่ประมาณ20-30%ของไพ่ทั้งหมดก็คือเขาไม่เล่นมั่วเขาเลือกที่จะเล่นเขาเข้าใจว่าไพ่ใบไหนมีโอกาสชนะมากน้อยอะไรแบบนี้อย่างที่สองก็คือการ manage หรือว่าการจัดการหน้าตักของมึงอืมหน้าตักมึงเยอะมึงเล่นอีกแบบหน้าตักมึงน้อยมึงเล่นอีกแบบอ่าโอเคอ่าอย่างที่3ก็คือการสังเกตผู้เล่นคนอื่นในโต๊ะว่าแต่ละคนมีสไตล์การเล่นยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการเล่นโป๊กเกอร์มันไม่มีวิธีตายตัวที่แบบมึงต้องเล่นแบบนี้เพื่อที่จะได้กำไรเยอะที่สุดอืมคือมันเหมือนไปล่อยฉุบสไตล์ของมึงเนี่ยถ้ามึงออกค้อนเนี่ยอีกฝั่งแม่งออกกระดาษมึงเล่นยังไงมึงก็แพ้มันแต่ถ้ามึงสังเกตว่าไอ้เชี่ยนี่ชอบสไตล์กระดาษแล้วมึงสามารถปรับได้มึงสามารถแบบโอเคมึงรู้แล้วว่ามันจะเล่นสไตล์กระดาษบ่อยๆมึงออกกันไกลโอกาสที่มึงจะชนะมันก็จะมีเยอะกว่าโปรเพลเยอร์ก็คือเอาทุกอย่างเข้ามารวมกันเพื่อให้เพิ่มโอกาสชนะของตัวเองมากที่สุดเข้าใจ อืมถ้าเกิดว่ากูสรุปง่ายๆคือว่าพื้นฐานของการเล่นที่มีเหตุมีผลเนี่ยตรงเนี้ยถ้ามึงเป็นระดับโปรเนี่ยมันจะค่อนข้างใกล้เคียงไม่ฉีกกันอยู่แล้วแล้วถ้าใช่ถ้าใช่พื้นฐานมึงมันเข้าใจใกล้ๆกันเนี่ยสุดท้ายมันจะมาวัดกับการทำความเข้าใจกับคู่ต่อสู้แล้วใช่แต่ถ้าเกิดว่ามึงเป็นคนเล่นเป็นงานอดิเรกเนี่ยคือมึงเน้นสนุกมึงเน้นลุ้นๆมึงเน้นกวนตีนมึงเน้นอืมปั่นโต๊ะปั่นกองกลางอะไรอย่างงี้อันนี้คือเล่นเป็นแบบงานอดิเรกใช่อาอ่า เหี้ย ซึ่งถ้าพูดตรงๆโปรเพลเยอร์เขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็ต้องมีคนเหล่านี้ ถ้าไม่มีคนเหล่านี้เขาก็อยู่ไม่ได้โปรเพลเยอร์จะมานั่งกินตังค์กันเองมันก็คือสุดท้ายมันถ้าเป็นแบบนั้นมันจะกลายเป็นว่ามันก็ต้องมีคนเสียเงินเหมือนตลาดมันต้หุ้นองมีคนที่ใช่มันต้องมีคนที่ปกติใช้ชีวิตทั่วไปไม่ได้ศึกษาโป๊กเกอร์แต่ว่าอาวันดีคืนดีเฮ้ยเชี่ยกูอยากเล่นแล้วกูก็เอาเงินไปลงอาเขาก็จะหลอกกินเงินจากพวกนี้ก็คืออันนี้มันเป็นกระบวนการเรียกว่าเป็นใช้คำว่าอะไรเป็นสภาพแวดล้อมของวงการโป๊กเกอร์แล้วกันก็เหมือนกับอา แมงเม่าในตลาดหุ้น ใช่แบ ใช่ไหมบนั้นใช่ไหมเอออาแบบนั้นก็เลือกนะครับว่าคุณจะเป็นแมงเม่าหรือคุณจะเป็นจิ้งจกนะครับก็อืม37,000ก็ไม่ใช่เงินน้อยๆสำหรับใครหลายๆคใช่นอาแต่สำหรับอืจอมานมบวกเนี่ยไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่อยู่แล้วก็เอาเงินตรงเนี้ยไปเบ็ตเงินก้อนใหญ่ดีกว่าอืมแต่จริงๆกูก็ไม่ได้ถือว่าอยู่ในระดับ Pro Player หรอกเพราะกูก็ไม่ได้ศึกษาลึกขนาดนั้นอืมใช้คำว่าก็เป็นงานอดิเรกประมาณนั้นน่ะคือมัคือเรา นก็ไม่เชิงแบบว่าเป็นมือใหม่เราเราก็ดูแข่งบ้างเราก็ทำความเข้าใจกับตัวเกมบ้างอะไรแบบนี้แต่พูดตรงเอๆว่าก็คืออเราก็เล่นกันมานานอะพี่หมวกโป๊กเกอร์เหี้ยเราเล่นมาอืมถ้านับเป็นจำนวนแบบว่าเป็นชั่วโมงบินนะก็เกิน15ปีอะพี่หมวกที่เราเล่นโป๊กเกอร์กันมาใช่เปล่าล่ะอืมเนี่ยแล้วพี่หมวกเคยเล่นพวก
โป๊กเกอร์โปรแกรมอะไรอย่างงี้บ้างเปล่าเงินปลอมแต่เล่นว่าเล่นหมดเคยลองหมดมันก็ชั่วโมงอืวินมันก็เยมอะอยู่มันก็พอได้สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าจังหวะมันดีๆอะคือหลายๆคนที่อาจจะไม่เข้าใจการเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยคือแน่นอนว่ามันใช้ความสามารถเยอะมากแต่มันไม่อืได้หมายความว่ามถ้าคุณมีดวงแล้วคุณจะไม่ชนะถ้าเกิดว่าคุณดวงดีๆจัดๆอะแล้วคุณเล่นไม่ต้องเก่งอะไม่ต้องเก่งมากแต่ถ้าดวงมึงเข้ามือมันก็มีโอกาสชนะได้ไงมันก็มีสัดส่วนของใช่ของดวงด้วย อืมขอบคุณคุณ T Herlang นะครับสำหรับ40 บาทนะครับอยากฟังทฤษฎี Lanchester Law จากคุณบ่วงน่าจะเชี่ยวชาญคือมันเป็นหลักการการประเมินคู่ต่อสู้อะแหละถ้าจะเอาง่ายๆแต่อาว่าใช้เรื่องของตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเหมือนว่าใช้หลักสถิติมาประเมินคู่ต่อสู้ว่าเราสู้ได้สู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราควรสู้เราควรถอยณตอนไหนอะไรมันจะประมาณนั้นประเมินยังไงในเมื่อเราไม่เห็นไพ่คู่ต่อสู้เนี่ยพี่หมวกจะประเมินคู่ต่อสู้ส่วนใหญ่แล้วโป๊กเกอร์มันประเมินได้อยู่แล้ว มันประเมินได้แต่โอกาสของตัวเองไม่ใช่เหรอใช่ แต่ว่าคือเราประเมินด้วยทุกอย่างที่กูบอกมาแหละด้วย VPIP ด้วยอืมแบบว่าตำแหน่งตำแหน่งก็มีผลนะใครเล่นก่อนใครเล่นหลังด้วยวิธีการเล่นด้วยจำนวนเงินที่เบตจำนวนเงินที่ลงอืมคือพวกเนี้ยมันสามารถเอามาคำนวณได้ทั้งหมดเป็นตัวเลขเชี่ยเรียกว่าจะโดนจับไหมเนี่ยหรือว่าไม่หรอกนะเขาพูดกันเยอะแยะแล้วเดี๋ยวนี้มีรายการอะไรก็เอามาพูดกันเรื่องโอ้เยอะคือเรื่องเดี๋ยวนี้ก็โป๊กเกอร์นะแบบว่าโปรเพลเยอร์ในไทยเขาก็ทำคลิปกันเยอะแล้ว อืม แต่ว่าคลิปของเขาก็จะเป็นแนวร็อกที่ไปเล่นโป๊กเกอร์ที่ต่างประเทศเพราะว่าที่ต่างประเทศมันไม่ผิดกฎหมายก็ทำได้ปกติอ่นะครับาโปรเพลเยอร์บวกนะครับรับรองนะครับใครไปก็เจอแน่นอนนะถ้าใส่ชุดนักศึกษาแล้วก็มีรูก็สามารถเอาอืนิ้วไปมจิ้มในรูได้นะครับ